นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับน่ารักอีพีหน้านะฮะก็ไปตามเวอร์ชันญี่ปุ่นที่เวอร์ชันญี่ปุ่นเขาต้องไปดูสาขาที่โอซาก้าหรือซัมติงที่แบบว่าไปอีกจังหวัดหนึ่งอะไรเงี้ยในประเทศญี่ปุ่นอะไรเงี้ยอันนี้ไปนครศรีธรรมราชนะครับผมแล้วก็เหมือนกับเวอร์ชันนั้นคือตัวของอาชิเองนี่แหละจะถูกส่งตัวไปนะครับเพื่อจะไปดูเหมือนกับว่าการตั้งสาขาใหม่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งอาชิก็น่าจะต้องไปเหมือนกันที่สาขาใหม่ที่นครศรีธรรมราชในการแบบว่าไปดูจัดนู่นจัดนี่ซึ่งก็ห่างไกลจากบ้านเขาก็วิ่งเนาะเขาเป็นคนเหนือเนาะต้องไปอยู่ภาคใต้อะไรอย่างนี้ก็คงจะไปดูใน EP หน้านะแล้วก็บอกไปแล้วว่าอ่านใจออกเพราะว่าในเวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยบอกว่าอ่านใจออกปุ๊บเนี่ยก็ยังแบบไม่ได้แบบว่าเลิกกันเลยแต่แค่ก็รู้สึกว่าอุ๊ยมันทำให้หวานขึ้นไปอีกแล้วก็จะมีแค่รู้สึกว่าจุด break even ก็คือจุดที่มันจะ turning point คือการที่อาชิจะไม่ยอมเสียสิ่งเพราะว่ายังอยากเก็บความสามารถนี้ไว้กลัวจะสูญเสียความสามารถนี้เขาอยากจะใช้ความสามารถเนี่ยในการเอาไปใช้ทำงานก่อนตรงนี้ก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าอาชิอาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีอะไรกับการันนะครับผมถึงจะเป็นเหมือนเวอร์ชันญี่ปุ่นก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงโอเคแต่ EP นี้เนี่ยจริงๆพูดถึงความรักหลักๆก็คือเหมือนความรักที่เหมือนจะสมหวังแล้วแต่ก็ยังไม่สมหวังสักทีนะครับผมตั้งแต่คู่ของปายแล้วก็ร็อกนะเหมือนร็อกเนี่ยชอบปายอยู่ข้างเดียวเห็นปายเป็นดวงตะวันแต่ปายยังไม่กลับมาเห็นร็อกเลยซึ่งคู่เนี่ยได้พูดเอาไว้แล้วใน EP ก่อนรวมถึงพูดไว้ในช่องป่าฮีด้วยพี่ๆครับก็คือว่าพี่ป่าฮีก็พูดเหมือนกันก็คือเหมือนกับว่าตัวละครปายเนี่ยถ้าจะมองร็อกเมื่อไหร่เนี่ยอยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาจะเอาจุดไหนหรือ turning point ไหนที่จะแบบทำให้ตัวปายหันกลับมามองร็อกเนาะเพราะว่าเหมือนกับคำไม่จำเป็นต้องมองร็อกในสายตาก็ได้นะครับผมมันต้องมีจุดบางจุดที่เหมือนกับว่าอยู่ดีปายเห็นว่าอุ๊ยร็อกคือแบบสำคัญสำหรับเขาเป็นคนที่เขาหันมามองรู้สึกว่าคนนี้สำคัญแต่ตอนนี้ปายยังโฟกัสที่การันกับอาชิอยู่เพราะว่าเนาะเมนของเขาเนาะแล้วเมนของเขาได้เป็นคู่รักกันจริงๆแล้วก็คือมันก็แบบจะปฏิเสธได้ยังไงคือนี่ฉันเชียร์มาตลอดแล้วเรือฉันมันถึงฝั่งแล้วฉันก็ต้องมันโฟกัสเรื่องนี้อยู่มันก็เลยไม่ได้มองร็อกอยู่ในตอนนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงอยากจะรู้จุดสำคัญที่ทำให้เขาเปลี่ยนความรู้สึกมาชอบร็อกเนี่ยที่ตรงไหนโอเคอีกคู่หนึ่งก็คือตัวของจินตะแล้วก็มินนะครับผมจินตะกับมินเนี่ยคือว่าจริงๆแล้วคู่นี้ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับผมแต่จินตะกับมินเนี่ยคือเขาจะมีความรู้สึกคือจินตะยังไม่กล้าบอกความรู้สึกออกไปแต่ตอนนี้อยากจะบอกความรู้สึกแล้วเพราะว่าตัวเองรู้สึกว่า
เห็นเพื่อนมีแฟนแล้วฉันต้องมีแฟนบ้างถูกป่ะแต่จินตาเขายังแบบละลังอยู่ยังงึกงักอยู่ยังไม่รู้ว่าจะพูดออกไปยังไงดีอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อนไปอ่านใจออกว่าเขาไม่ได้สนใจเราเท่าไหร่เลยเพิ่งจะมาอ่านออกตอนสุดท้ายว่าเฮ้ยพี่เขาก็แอบไปทำนู่นทำนี่ดีๆมาให้เราเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าดีแบบว่าไม่พยายามอะไรเลยไม่ใช่ไปเอาของที่เหลือจากคนอื่นมาให้เราไม่ใช่จะเอาเลโก้ที่มันเสียแล้วมาให้เราเขาก็พยายามอยู่ฉะนั้นมันก็จะมีความรู้สึกแบบต้องถึงเวลาแล้วแหละที่จะบอกออกไปซึ่งตัวใหญ่พีหน้าเหมือนจะยอมบอกไปแล้วนะว่าชอบน้องเขาแล้วก็ซื้อรองเท้าไปให้น้องเขาไม่รู้เนาะแต่คิดว่ายังไงน้องเขาก็เซย์เยสอยู่แล้วแหละตามเวอร์ชันญี่ปุ่นเขาเซย์เยสเนาะเดี๋ยวคงจะดูความตรงนั้นนะเพราะว่าเดี๋ยวพลังเขาจะหมดก่อนที่อาชิจะหมดเพราะว่าเขาจะเสียซิงก่อนนะฮะก็ต้องรอติดตามตอนต่อไปทีนี้กลับมาที่อาชิกับการันนะฮะหลังจากที่เปิดเผยความรักเรียบร้อยแล้วตอนแรกจะเก็บไว้ไม่ที่ทำงานรู้เพราะมีเรื่องของการที่ว่าถามบอกออกไปเนี่ยมีกฎห้ามเป็นแฟนกันอยู่นะครับผมซึ่งกฎอันนี้มันถูกดีไซน์ขึ้นมาเพราะว่าเหมือนที่พี่แฮมพูดไปเลยใน EP ก่อนว่ากลัวว่าจะเสียการเสียงานกลัวว่าทำให้บริษัทเสียหายกลัวว่าเหมือนกับว่าพอเวลาคุณเลิกกันแล้วมันจะทำให้บริษัทสูญเสียหรือว่าทำให้รู้สึกว่ามันแบบทำให้ทำงานกันต่อไม่ได้ซึ่งคู่เก่าที่เคยเกิดก่อนนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไล่ออกนะแต่คือทำงานกันไม่ได้พอเลิกกันแล้วทำงานด้วยกันไม่ได้สุดท้ายก็ต้องลาออกกันไปเองก็ไม่อยากให้มันเกิดแบบนั้นก็คือตัดไฟแต่ต้นลมดีกว่าว่าให้เขียนสัญญาว่าจะไม่คบกันระหว่างที่ทำงานอยู่แต่ความรักเนาะชอบประโยคของการันมากๆเลยว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงถ้าผมรู้สึกว่าผมไม่เซ็นลงไปหรือผมจะเซ็นลงไปยังไงก็ตามผมสุดท้ายผมก็ไม่สามารถที่จะตัดความรู้สึกของผมที่มีต่อตัวอาชีได้หรอกเพราะฉะนั้นสุดท้ายผมก็ทำผิดสัญญาอยู่ดีมันก็ผิดต่อทั้งบริษัทแล้วก็ผิดต่อทั้งตัวอาชีด้วยซึ่งมันไม่โอเคผมไม่เซ็นดีกว่าเลยเสนอข้อต่อรองอื่นดูว่ามีทางไหนที่ผมจะทำได้ไหมนั่นก็คือการทำยอดขายมาได้3 ล้านต่อเดือนซึ่งมันคงจะแบบโอ้โหยากมากแล้วว่ายอดขายของคน1คนที่เป็นเกี่ยวแค่อุปกรณ์เครื่องเขียนสำนักงานเนี่ยแล้วว่าต่อคนที่เป็นท็อปเซลล์เนี่ยเราว่า10 กว่าล้านก็เยอะแล้วนะแบบอารมณ์แบบเดือนละ1 ล้านเนี่ยเราว่าเยอะแล้วเราว่าแบบเก่งมากๆแล้วแต่นี่คือแบบจะให้เดือนละ3 ล้านเนี่ยโหมันคงแบบโอเวอร์มากๆซึ่งมันก็ทำให้ตัวของเขาต้องไปหาลูกค้าเก่ามาก็เดาไว้ผิดนะคะก็คือเอาคุณเข็มกลับมานั่นเองเพราะว่าน่าจะเป็นลูกค้าที่รายสำคัญที่เหมือนกับว่าพยายามจะปิดดีลให้ได้แต่สมัยก่อนแล้วก็เอาหน้าตาของตัวการันไปยั่วไปเหมือนกับไปทำให้แบบใช้เสน่ห์ในการทำให้คุณเขมมาเซ็นสัญญาหรือเซ็นคอนแทรคด้วยซึ่งมันก็ล่มไปเมื่อ7 ปีที่แล้วเนาะแล้วกลับมาใหม่ซึ่งเขาก็เลยต้องยอมแลกโดยการที่ว่าโอเคเขาต้องทำเป้าให้ถึงเนาะตามสัญญากับนายไว้เพื่อจะให้เขาสามารถจะรักกับตัวของอาชีได้ขณะที่อาชีเองเขาก็รู้สึกผิดแหละเขาสึกว่าเขาไม่ได้ช่วยอะไรตัวการันเลยเพราะว่าสิ่งนี้การันตั้งใจจะทำด้วยตัวเขาเองเพราะว่าต้องการจะพิสูจน์เพราะเขารู้สึกผิดมากๆหากเขาไม่ทำอะไรเลยหรือเขารู้สึกว่าหากเขาไม่ได้หากเขาไม่เลือกที่จะทำลงไปมันอาจจะมีผลต่อความรู้สึกของเขามากๆก็เลยเลือกที่จะเป็นคนที่รับเอาไว้เองแล้วมันก็เป็นเรื่องของการทำยอดขายเนาะตัวอาชีเองก็อาจจะช่วยอะไรมากไม่ได้อะไรเงี้ยอาชีก็รู้สึกว่าโอเคตัวเองมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ที่ตกอยู่ในสภาพของการที่เป็นกังวลช่วยใครไม่ได้ชอบฉากหนึ่งของอาชีที่คุยกับธนากะนะที่แบบเห็นไหมล่ะผมบอกแล้วว่าเขาไปหาคุณเข็มเสร็จแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกแย่ใช่ไหมล่ะเพราะมันเรื่องความรักคุณหึงเขาใช่ไหมมันไม่ใช่ความหึงแต่อาชีไม่รู้สึกว่าหึงเลยแต่อาชีแค่รู้สึกว่าผมช่วยเขาไม่ได้จนสุดท้ายเขาต้องเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ลำบากหรือจุดที่ตัวเองอึดอัดจุดที่ตัวเองรู้สึกว่าทำให้ตัวเองรู้สึกไม่โอเคทำให้ความรู้สึกของตัวเองแบบเซลล์เอสตีมมันต่ำลงทั้งที่ตัวเองเป็นคนที่ไม่ชอบเลยที่ใครจะมองแค่เรื่องของหน้าตาเป็นสิ่งสำคัญแต่เขากลับดันให้ตัวของการันไปอยู่ในจุดนั้นอีกแล้วเขารู้สึกว่าโอเคมันไม่โอเคจริงๆที่ทำให้แบบตัวคนที่เรารักไปเป็นแบบนั้นซึ่งธนากะน่าจะรู้สึกตรงนี้แหละถึงรู้สึกว่า2 คนนี้มันรักกันจริงๆแล้วมันซัพพอร์ตกันจริงๆแล้วมันก็มีความรู้สึกที่ดีต่อกันจริงๆในด้านบวกไม่ใช่ด้านลบก็เลยอาจจะเลือกยอมที่จะมาเป็นพยานในการเซ็นสัญญานะครับผมกับคุณเข็มเพื่อที่จะมาหักสัญญาคุณเข็มต่อหน้านั่นเองแต่ก็อยากจะดูก่อนว่าลูกน้องจะไปถึงขั้นไหนนะฮะสุดท้ายคือลูกน้องก็จะยอมก้มกราบจริงๆนะขนาดที่จะยอมให้แบบทุกอย่างมันเป็นไปตามดีลที่สัญญาไว้กับธนากะได้ซึ่งพอถึงจุดนั้นน่ะถ้าเราเป็นหัวหน้าเราคงต้องเบรกแล้วแหละเพราะว่าเงื่อนไขในการทำยอดขายรอบเนี่ยมันมาจากการที่เราบีบลูกน้องให้ทำหรือการที่ลูกน้องเขาเสนอมาเพื่อจะทำเพื่อให้เขาได้รักกับคนรักของเขาแต่สำหรับเรารู้สึกว่าเราก็ไม่ยอมมากๆที่จะให้ลูกน้องเราต้องมาลดศักดิ์ศรีขนาดนี้เพื่อจะทำอะไรแบบนี้นะเพื่อสุดท้ายเพื่อในโจทย์ที่เราตั้งขึ้นมาด้วยทั้งที่จริงเขาทำได้เดือนละล้านกว่านี่คือเขาสุดยอดแล้วแต่เรากำลังบีบบังคับให้เขาทำได้มากกว่านั้นโดยที่ทำให้เขาลดศักดิ์ศรีลงเนี่ยเป็นหัวหน้าก็คงรับไม่ได้
สุดท้ายก็เลยเลือกที่จะฉีกสัญญาไปแล้วก็ฉีกสัญญาที่บอกว่าห้ามเป็นแฟนกันด้วยเพราะเห็นแล้วว่าเขายอมทุกอย่างจริงๆแม้กระทั่งโดนไล่ออกหรือยอมลาออกเขาก็ยอมเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าคนแบบนี้ก็ต้องเก็บไว้กับองค์กรเนาะแล้วปล่อยให้เวลาเป็นตัวตัดสินถ้าสุดท้ายอนาคตเขาจะเลิกกันคบกันไม่ได้มันก็เป็นเรื่องของอนาคตเรารู้สึกว่าในฐานะหัวหน้าคนนึงนะรู้สึกว่าถ้าคน2คนมันจะรักกันถ้ามันจะเสียหายขึ้นมาคน2คนก็ต้องแยกให้ออกระหว่างเรื่องรักกับเรื่องงานจริงๆถ้าสุดท้ายมันทำไม่ได้แล้วจริงๆมันก็คงห้ามไม่ได้ที่ส่งคนนี้ไปถึงวาระที่เขาต้องออกไปเพราะมันคงไม่สามารถจะยื้อลูกน้องไว้ได้ตลอดหรอกมันไม่อะไรที่มันจีรังอยู่แล้วตั้งแต่แรกถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นการที่เราไปตั้งกฎเพื่อจะยื้อลูกน้องไว้รังแต่ทำให้เขาถูกบีบบังคับสุดท้ายเขาก็ออกอยู่ดีเราก็สูญเสียบุคลากรที่ดีอยู่ดีสู้เราเก็บไว้ดีกว่าแล้วปล่อยให้เขาใช้ชีวิตแบบของเขาถ้าสุดท้ายปลายทางจะเป็นยังไงก็ปล่อยให้เวลาเป็นตัวตัดสินดีกว่าในมุมของเราคิดว่าทานากะคงคิดแบบนั้นก็คือโอเคผมไม่ซัพพอร์ตอยู่นะผมไม่เชียร์อยู่นะแต่ผมก็ไม่ขัดขวางคุณละกันก็เลยปล่อยให้คุณคบกันได้ก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์นะครับว่า2คนรักกันจริงๆอะไรเงี้ยก็อีพีนี้ก็โอ้ยดีงามแล้วก็ชอบความเดี๋ยวไปตอนไปเดทกันอย่างเงี้ยอยากขอจับมือได้ไหมมีความละเมียดคือแบบอยากจะเปิดตัวแล้วนะแต่ก็ยังเปิดตัวไม่ได้อะไรเงี้ยแต่2คนเวลาเดินด้วยกันก็เดทน่ารักทีนี้กลับมาเรื่องของคุณเขมที่ให้ก้มกราบมันอาจจะดูเป็นบทที่ดูยัดเยียดจนเกินไปเนาะให้ดูเป็นลูกค้าเป็นตัวร้ายสุดๆเลยเพื่อจะให้แบบเป็นบิวว่าโหนี่เป็นร้ายจ๋าอะไรเงี้ยมันคงจะไม่มีจริงๆมันก็มีอย่างนี้เราเคยเห็นข่าวมาหลายข่าวแล้วครับที่บอกว่าให้พนักงานก้มกราบลูกค้าไฮโซท่านหนึ่งให้ให้พนักงานต้อนรับก้มกราบเพราะทำผิดเราเห็นมาเยอะนะฮะหรือว่าจะให้แอร์โฮสเตสก้มกราบเพราะทำผิดคือเยอะมากข่าวแบบนี้นะคะถามว่ามีไหมมีลูกค้าแบบนี้มีอันนี้ก็เจอกับตัวเองเหมือนกันพวกลูกค้าประหลาดแบบนี้มีเยอะนะครับผมจริงๆไม่ใช่ลูกค้าประหลาดหรอกพวกนายประหลาดที่เป็นพวกเจ้านายท็อกซิกก็มีเยอะเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าใครจะซวยเจอกันแบบไหนเท่านั้นเองนะคะแล้วคนแบบนี้เนี่ยบางทีอยู่ในโลกได้ด้วยเพราะว่าอะไรมันเก่งอีโก้สูงเซลล์เอ็กซ์ตรีมสูงคิดว่าตัวเองเลิศที่สุดในปัตตภีแล้วก็ไปกดคนอื่นเขาคนแบบนี้มันเก่งไงเพราะว่ามันทำงานเก่งมันอยู่ในสังคมได้แล้วมันมีเงินมีอำนาจมีลาภยศมีความสามารถคือมันมีเหล่านี้อยู่ทำให้เขาสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ในแบบที่โอ้โหอยู่ในจุดที่มันใหญ่โตมีอำนาจมีทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็มากดคนอื่นแบบนี้มันมีเยอะมากๆจริงๆนะครับผมแล้วก็เอาออกยากด้วยเพราะบางทีองค์กรก็กำจัดคนแบบนี้ออกยากมากๆเพราะว่าเขาดันเก่งเนี่ยแหละก็คือเป็นปัญหานะครับดังนั้นบางองค์กรก็อาจจะเจอเจ้านายท็อกซิกเจอคนที่เป็นเซียเนียท็อกซิกอะไรอย่างเงี้ยเยอะเป็นเรื่องปกติมากๆในบางองค์กรก็ถือว่าอันนี้คือความซวยนะครับผมที่มาเจอลูกค้าแบบนี้แล้วกันโอเคสุดท้ายคือไม่ต้องทำอะไรแล้วก็กลับมารักกันได้อย่างปกติจนสุดท้าย at the end ตอนจบอาชีเริ่มรู้สึกว่าโอเคฉันรู้สึกว่าเวลาอยู่กับการันเขาทุ่มเทกับเราทุกอย่างเหมือนที่แพมบอกในอีพีก่อนเลยว่าการันคือคนที่เขาพยายามจะเข้าใจอาชีมากที่สุดเลยนะเรียนรู้จากอาชีมากที่สุดจริงๆอาชีไม่ได้เข้าใจการันเลยแต่อาชีอ่านใจการันออกถ้าอ่านใจการันไม่ออกตั้งแต่แรกเนี่ยไม่ได้คบกันหรอกคู่เนี่ยแต่พออ่านออกก็เลยได้คบกันและอาชีก็ใช้ความสามารถนั้นในแบบว่าในทางที่ทำให้ตัวเองเข้าใจการันมากขึ้นโดยตัวเองไม่เคยสังเกตการันจริงๆเลยก็ได้อาจจะสังเกตแค่เรื่องเดียวคือที่การันน่ะรู้สึกว่าไม่ชอบที่ใครมามองว่าเขาใช้หน้าตาในการทำงานอาจจะเป็นไม่กี่เรื่องที่เขาสังเกตเห็นการันแต่โดยส่วนใหญ่แล้วจะเห็นว่าการันสังเกตอาชีพมากกว่าด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นตรงนี้ทำให้เขายิ่งรู้สึกผิดเข้าไปใหญ่ว่าทำไมต้องเป็นการันที่ออกแรงหรือทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวมันไม่ใช่เขาด้วยนั่นก็เป็นเหตุผลที่สุดท้ายตอนจบเขาเลยเลือกที่จะยอมเฉลยออกไปแล้วเพื่อนเขาก็บอกแล้วว่ายูไม่ต้องเฉลยก็ได้นะเพราะเฉลยเดี๋ยวยูเสียซิงเสร็จแล้วยูก็จะหายแต่การไม่เฉลยมันก็เหมือนกับว่าเพื่อนได้บอกเขาออกไปหรือยังเพราะสุดท้ายถ้าเขารู้มาทีหลังเขาอาจจะโกรธก็ได้นะสุดท้ายการันก็ได้รู้ความจริงนะครับผมจากอาชีเพราะอาชีเลือกที่จะบอกออกไปว่าผมอ่านใจเขาได้นะครับดูสิว่าพออ่านใจได้ EP หน้ามันจะระเบิดแค่ไหนเพราะยิ่งรู้ว่าอ่านใจได้นะฉันว่าคราวนี้นะการันจับตัวแล้วก็ส่งความคิดเข้าไปในหัวเลยให้อาชีได้ยินไปเลยว่ารู้สึกแบบไหนกลัวมันจะโรแมนติกมากขึ้นมากกว่ารอดูนะครับผม EP หน้าจะเป็นยังไงและซีนหนึ่งนะครับผมที่ต้องชมเลยนะครับผมตัวของการันกับอาชิเนี่ยคือซีนที่เตตะวันเล่นนะฮะเป็นซีนที่เหมือนกับเขานั่งทำงานอยู่ตอนกลางคืนใช่ไหมฮะแล้วเขาก็ตัวเตตะวันเนี่ยเขาจะเป็นการันแล้วเขาจะพูดเหมือนกับว่าแบบแบบอาชีไม่ต้องกลัวเลยนะครั้งเนี้ยผมรู้สึกดีมากๆผมรู้สึกแบบว่าเหมือนแบบเป็นการทำงานกลางคืนหรือเป็นการทำงานหักโหมเพื่อทำยอดขายที่ไม่เหมือนเดิมเพราะผมรู้สึกว่าครั้งนี้ผมภูมิใจมากๆเลยที่ผมได้ทำเพื่ออาชี
เหมือนก่อนหน้านี้เขาทำทุกอย่างเพื่อตัวเขาเองเพื่อเป้าหมายอะไรบางอย่างในชีวิตแต่รอบนี้เป้าหมายชีวิตของเขาใหญ่ขึ้นแล้วมันมีอาชีพอยู่ในนั้นและเขารู้สึกว่าเขาได้ทำเพื่อตัวเขาเองแล้วอีกอย่างหนึ่งคือตอนที่ตัวเตระวันพูดว่าอาชีพไม่ต้องห่วงนะฮะเพราะว่าผมสัญญาว่าผมจะทำทุกๆอย่างเพื่อรักษาความสัมพันธ์ของเราไว้ฉากนั้นเป็นฉากหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยแบบเราอึ้งกับการแสดงของเตตะวันฉากนั้นมากๆอ่ะแล้วรู้สึกว่าการแล้วตัวของนิวในบทของอาชีเนี่ยก็รับฉากนั้นได้ดีมากๆเลยเหมือนกับแบบส่งสายตาแล้วก็รับ energy อะไรบางอย่างจากตัวของเตมาได้ดีมากๆเลยสำหรับเรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบเป็นการบอกรักกันที่มันดูแบบไม่เฝือแต่มันดูให้ความ trust ให้ความมั่นใจแล้วมันเป็นซีนนี้ที่รู้สึกว่าเรารู้สึกตามกับตัวละครอ่ะบางทีเราแบบไม่ได้รู้สึกอินไปกับเขาขนาดนั้นแต่แค่ซีนง่ายๆแค่เนี้ยสวยเตตะวันพัฒนามาเยอะมากรู้สึกการแสดงของเขามันดูแบบเข้าถึงแก่นของความเป็นการันมากๆอ่ะแล้วเราก็คล้อยตามไปกับเขาในฉากนี้แบบมากๆเลยถือว่าแบบสุดยอดมากอยากจะชมเตตะวันในฉากนี้มากๆนะคะดูแบบชอบมากๆชอบซีนนี้มากๆตอนที่ดูรู้สึกว่าโหขนลุกอ่ะชอบEP นี้ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณอีกครั้งละกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ EP ที่ 9 กับ Cherry Magic 30 อย่างสิ่งวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย